ฮัลโหล สวัสดีนะคะ อย่างแรกเลยขอต้อนรับสู่ครัวคุณเจนค่ะ หรือว่าเจนนี่คุซีนนะคะ ก็จะทำวิดีโอทำอาหารให้เพื่อนๆดูเนี่ยนานมากแล้ว แต่ว่ายังไม่มีเวลาทำจริงๆสักที ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะทำจริงๆนะคะช่วยสนับสนุน subscribe ในช่อง YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามดูเนาะติชมยังไงก็บอกมาได้เอาเบาๆนะคะอย่าแรงมากเพราะว่ายังมือใหม่อยู่วันนี้เมนูแรกเราจะทำอะไรเราไปดูเลยค่ะอยากกินกระเพาะปลามากเลยกระเพาะปลานี่มันหากินยากมากคนปกติคงไม่กินกันมั้งนี่เนี่ยฝรั่งคงไม่ชอบพอเราอยากกินเราก็ต้องทำเองค่ะพอเราไปหาซื้อที่ร้านจีนนะคะร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียมันไม่มีกระเพาะปลาขายค่ะเราก็เลยต้องหาอย่างอื่นแทนเจอเห็ดหูหนูขาวก็เลยคิดว่ามันคงพอแทนกันได้เนาะก็เลยเอาลองมาทำดูก็กลายเป็นเนี่ยกระเพาะปลาเจก็ใช้แทนได้กันอยู่นะอร่อยด้วยยังไงลองมาดูนะคะว่าทำยังไงไปดูกันเลยค่ะอย่างแรกนะคะเราก็มาแช่เห็ดก่อนทั้งเห็ดหูหนูขาวนะคะแช่เห็ดหอมด้วยซึ่งเห็ดหอมเนี่ยมันจะแช่นานกว่านิดนึงอันนี้เราแช่ไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะก็สักประมาณ10 นาทีจะได้ทั้ง2 อย่างเห็ดที่มันพอมันนิ่มเราก็เอามาตัดเป็นชิ้นพอคำนะคะหรือตามที่ต้องการรวมทั้งเห็ดหอมด้วยนะคะที่เราแช่น้ำไว้จนนิ่มแล้วจากนั้นเราก็ต้มน้ำสต๊อกผักนะคะก็ใช้ทั้งหมดประมาณ4 ถ้วยใส่ขิงที่เราหั่นเป็นแว่นไว้ประมาณ 2-3 สไลซ์นะคะระหว่างนั้นที่เรารอน้ำเดือดเราลวกเส้นหมี่ค่ะจากนั้นพอน้ำเดือดแล้วเนี่ยเราก็ใส่น้ำที่เราแช่เห็ดหอมเอาไว้นะคะจากนั้นก็ใส่เห็ดหอมเห็ดหูหนูที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะใส่หน่อไม้ลวกนะคะนี้ประมาณครึ่งถ้วยถ้าชอบมากก็ใส่มากปรุงรสด้วยน้ำมันหอยประมาณ2 ช้อนโต๊ะเหล้าจีน2 ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว2 ช้อนโต๊ะแล้วก็ซอสปรุงรสนะคะประมาณ2 ช้อนโต๊ะเหมือนกันคนนิดนึงแล้วเสร็จแล้วก็ปิดฝารอให้เดือดค่ะระหว่างนั้นเราก็มาละลายแป้งข้าวโพดนะคะ2 ช้อนโต๊ะกับน้ำประมาณ2 ช้อนโต๊ะหรือจะใช้แป้งมันสำปะหลังก็ได้พอเริ่มเดือดเราค่อยๆละลายแป้งที่เราผสมแล้วลงไปนะคะแล้วก็คนจนซุปเริ่มข้นก็รอให้เดือดจากนั้นเราก็ใส่พริกไทยปรุงรสนิดหน่อยนะคะถ้าชอบก็ใส่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ชิมให้ได้รสชาติตามที่ต้องการนะคะเราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะใส่เส้นหมี่ลงไปก่อนนะคะจากนั้นก็ตักราดด้วยซุปที่เราทำเสร็จแล้วตกแต่งโรยหน้าด้วยผักชีเล็กน้อยนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะกระเพาะปลาเจของเราน่ากินมากเลยเพื่อนๆลองทำทานดูนะคะแล้วถ้ายังไงเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมนะคะกด subscribe หรือช่วยแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาได้ค่ะขอบคุณค่ะ